บนโซเชียลมีการแชร์ข้อความหากท่านมียอดเงินเข้าออกในบัญชีต่อวันเกิน10 ครั้งมียอดเงินหมุนเวียนเกิน 3,000 บาทห้ามใช้พร้อมเพย์เพราะจะถูกตรวจสอบการชำระภาษีและจะถูกเรียกคืนภาษีย้อนหลังชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับรองอธิบดีกรมสรรพากรครับที่มีการแชร์เตือนว่าคนที่ใช้บัญชีพร้อมเพย์จะถูกตรวจสอบและเรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้จริงไหมครับไม่จริงเลยค่ะการที่โอนเงินระหว่างกันโดยพร้อมเพย์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีเลยค่ะสรรพากรไม่ได้มีข้อมูลว่าใช้พร้อมเพย์แล้วเอามาดูเปรียบเทียบกับภาษีของบุคคลนั้นๆสรรพากรเนี่ยเป็นแค่หนึ่งยูเซอร์ในการใช้บริการพร้อมเพย์ในการคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วกรมสรรพากรสามารถเห็นข้อมูลในบัญชีพร้อมเพย์เราได้ไหมครับไม่เห็นด้วยค่ะเวลาเราคืนภาษีผ่านพร้อมเพย์เนี่ยเราจะคืนผ่านเลข13 หลักซึ่งบุคคลคนนั้นเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์ไว้ที่ไหนเราก็ไม่รู้แบงค์ไหนเราก็ไม่รู้การตรวจสอบภาษีถ้าเราต้องใช้ข้อมูลจากธนาคารสรรพากรสามารถอาศัยอำนาจตามกฎหมายเรียกข้อมูลจากธนาคารได้แต่เขายังแชร์ว่าถ้าใครมียอดเงินหมุนเวียนเกินวันละ 3,000 จะโดนตรวจสอบเราไม่ได้ใช้เป็นธุรกรรมทั่วไปที่บอกว่าใครมีโอนยอดพร้อมเพย์ 3,000 อันนี้เราไม่ยุ่งเลยค่ะถ้ามีเคสว่ามีเหตุอันสมควรว่าคนคนนี้เสียภาษีไม่ครบถ้วนถ้าเราต้องใช้ข้อมูลจากธนาคารเราถึงจะขอข้อมูลธนาคารโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายเท่านั้นค่ะแสดงว่าสรรพากรมีขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลจากธนาคารอยู่แล้วและจะตรวจสอบใครนี่ขึ้นอยู่กับอะไรครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เครื่องซึ่งคอมพิวเตอร์จะเป็นตัวที่ cross check อะไรหลายอย่างเครื่องจะดีดออกมาว่าใครที่มีอะไรที่มันไม่สอดคล้องกันแล้วก็มีองค์ประกอบของข้อมูลอีกหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่เราเอามาใช้ถ้าอย่างนั้นจะมีพร้อมเพย์หรือไม่ก็คงไม่ได้มีผลถ้าสรรพากรมีข้อมูลว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมีรายได้เราก็คงจะต้องมาดูว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยได้มีการยื่นเสียภาษีหรือเปล่าครบถ้วนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีเหตุว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยแสดงสถานะบางอย่างเช่นว่าขายของดีเหลือเกินแต่พอมายื่นดูแบบแสดงรายการแล้วยอดต่ำมากสรรพากรก็อาจจะออกหมายเรียกให้บุคคลนั้นแสดงดูว่าจริง ๆ ยอดที่เขาขายจริง ๆ เป็นเท่าไหร่ถ้าพิสูจกันแล้วเนี่ยจากรายรับทุกแหล่งแล้วมันไม่เป็นตามนั้นสรรพากรก็มีสิทธิ์เรียกให้มีการเสียภาษีให้ถูกต้องแล้วคนที่มียอดเงินโอนเข้าในบัญชีธนาคารมากๆล่ะครับเราไม่ได้ดูบัญชีเลยนะคะเราดูตามประมวลรัษฎากรเลยค่ะว่าเงินได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการดังนั้นคนค้าขายมีรายได้โอนเข้าบัญชีบ่อยหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับจะโดนตรวจสอบภาษีนะครับแต่ก็ควรยื่นแบบภาษีเงินได้ให้ถูกต้องผู้ที่มีค้าขายบุคคลธรรมดาก็มีหน้าที่ต้องยื่นแบบพงร94ไม่ใช่เฉพาะคนค้าขายออนไลน์นะคะทุกคนที่มีรายรับควรจะแสดงรายรับของท่านให้ครบถ้วนเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งข้อมูลไปเจอเนี่ยมันไปเจอทีหลังท่านจะต้องโดนทั้งเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มก็คือดอกเบี้ยซึ่งมันไม่คุ้มค่าหรอกค่ะแต่สรุปแล้วที่แชร์คำเตือนอย่าสมัครพร้อมเพย์เพราะจะโดนตรวจสอบภาษีนี่เป็นยังไงครับไม่จริงค่ะและก็ไม่ควรแชร์ต่อด้วยค่ะความตกใจกลัวนั้นทำให้หลายคนหลงเชื่อได้เหมือนกันนะครับทั้งที่ข้อมูลนั้นไม่น่าเชื่อถือเลยยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ในยุคของโซเชียลเราต้องเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะแชร์